ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระองค์ทำมาเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดหน้าป่าพงในเรื่องของศรัทธาศีลจาคะปัญญาแต่คนถามพระศาสดาว่าถ้าศรัทธาศีลกับปัญญาเนี่ยเท่ากันแต่ต่างกันที่จาคะระหว่างผู้หนึ่งให้กับผู้หนึ่งไม่ให้สุมาณาก็ถามพระศาสดาว่าคนทั้งสองนั้นจักมีความพิเศษแตกต่างกันหรือไม่พระศาสดาก็บอกว่าแตกต่างกันอันนี้มันก็จะมีพระสูตรที่พระเจ้าตรัสเรื่องของศีลเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ดังนั้นขณะเดียวกันเนี่ยศีลทำให้มีโภคทรัพย์ด้วยทานก็ทำให้มีโภคทรัพย์ด้วยแต่ในความมีโภคทรัพย์ของศีลกับของทานเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่เหมือนกันและส่วนหนึ่งที่ไม่เหมือนกันอันนี้ก็เลยแยกแยะในส่วนที่ไม่เหมือนกันออกมาเพราะบางทีอาจจะเข้าใจว่าทดแทนกันได้ 100% เลยนะแต่ถ้าดูในพระสูตรนี้ก็เท่ากับว่าทดแทนกันไม่ได้ 100%นะแต่ในความหลุดพ้นนะได้นะแต่ในกรณีความพิเศษบางเรื่องบางอย่างพระศาสดาก็เลยตอบสุมาณาว่าคนทั้งสองเนี่ยจะมีความพิเศษแตกต่างกันพระองค์บอกว่าเทวดาผู้ให้เนี่ยหรือผู้ให้ที่เป็นเทวดาเนี่ยย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5ประการอาจจะเป็นว่าย่อมมีความเหนือกว่าเหนือกว่าในเรื่องของอะไรเรื่องของอายุเรื่องของวรรณะเรื่องของสุขเรื่องของยศและอธิปไตยที่เป็นทิพย์ในกรณีของผู้ที่เป็นเทวดาเนี่ยเขาจะได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณะทิพย์ในความเป็นทิพย์ก็จะมีความต่างกันอย่างถ้าเราดูที่พระศาสดาตรัสบอกเวลาอย่างเทวดาในชั้นดาวดึงส์ก็ตามหรือว่าในพรหมก็ตามก็จะมีรัศมีมีแสงมีรัศมีที่ต่างกันสว่างต่างกันมีความรุ่งโรจน์ต่างกันอย่างเทวดาชั้นดาวดึงส์จำนวนหนึ่งคุยกับท้าวสักกะอยู่แล้วก็เห็นเทวดาอีกองค์หนึ่งเนี่ยเดินมาแต่มีรัศมีสว่างกว่าเขาทั้งหมดเลยก็บอกทำไมเทวดาคนนี้มีรัศมีสว่างไสวกว่าเขากว่าหมู่คณะส่วนใหญ่ท้าวสักกะก็เลยบอกคนนี้ได้ประพฤติศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญามาดีในสมัยเป็นมนุษย์นี่ก็มาส่งผลตรงนี้เราจะมีพระสูตรที่บางทีเราสร้างเหตุ5ประการเนี่ยแต่ยังไม่ส่งผลแต่ไปส่งผลอีกทีตอนไปเป็นเทวดาดังนั้นเทวดาผู้ที่ให้เนี่ยย่อมเหนือกว่าเทวดาผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5ประการดังนั้นเวลาเรามีศีลดีเนี่ยเราได้คติที่ดีอยู่แล้วมนุษย์กับเทวดาแต่ในความเป็นมนุษย์กับเทวดาที่เมื่อไปเกิดแล้วเนี่ยก็ยังมีความต่างกันดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นมุมต่างของจาคะนะของทานการให้ที่แตกต่างกับการรักษาศีลหรือการภาวนาเพียงอย่างเดียวเพราะวันก่อนคุยกับคนบางคนเนี่ยก็จะมองว่าเราไม่ต้องให้ทานก็ได้เราภาวนาอย่างเดียวนะหลุดพ้นได้โอเคถูกหลุดพ้นได้แต่ถ้ากำลังยังไม่พอในการหลุดพ้นก็จะมีความต่างในระหว่างทางเดินที่ต่างจากบุคคลผู้ให้นะอันนี้ก็จะได้ทราบเป็นข้อมูล
เขาถามต่อว่าถ้าเทวดาทั้งสองนั้นจุติจากเทวโลกนั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์คนทั้งสองนั้นทั้งที่เป็นมนุษย์เหมือนกันก็คุณเป็นมนุษย์เหมือนกันนี่แหละแต่คนทั้งสองนั้นเนี่ยจะพึงมีความพิเศษแตกต่างกันหรือคือเหตุที่จะได้มาเป็นมนุษย์ก็ยากแล้วนะโอเคได้ความเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ในความเป็นมนุษย์ก็มีความต่างกันอะไรคือความต่างอย่างเงี้ยพระศาสดาก็เลยบอกว่าสุมาณาคนทั้งสองนั้นพึงมีความพิเศษแตกต่างกันคือผู้ให้ที่เป็นมนุษย์นะย่อมเหนือกว่าผู้ให้ที่ผู้ไม่ให้ที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะเหนือกว่ามนุษย์ผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5ประการเหมือนกันกับเทวดาก็คืออายุวรรณะสุขยศและอธิปไตยที่เป็นของมนุษย์สุมาณาผู้ให้ที่เป็นมนุษย์ย่อมเหนือกว่ามนุษย์ผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5ประการนี้แต่นี้พอมาบวชเข้ามาบวชในธรรมวินัยเข้ามาเป็นนักบวชอาจจะทำวินัยนี้หรือไม่ใช่ทำวินัยนี้ก็ตามท่านก็ตรัสเป็นกลางๆว่าเนี่ยถ้ามาเป็นบรรพชิตทั้งสองออกบวชสุมาณาคนทั้งสองนั้นพึงมีความพิเศษแตกต่างกันคือผู้ให้ที่เป็นบรรพชิตย่อมกลมหรือย่อมเหนือกว่าผู้ให้เหนือกว่าผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5ประการ1การใช้สอยจีวรส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอนที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้ใช้สอยนั้นเป็นส่วนน้อยการฉันบิณฑบาตส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอนที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้ฉันนั้นเป็นส่วนน้อย 3เธอใช้สอยเสนาสนะเพราะถูกเขาอ้อนวอนเป็นส่วนมากที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้ใช้สอยนั้นเป็นส่วนน้อย 4เธอบริโภคยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรคส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอนที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้บริโภคนั้นเป็นส่วนน้อย 5เมื่ออยู่ร่วมกับเพื่อนพรหมจรรย์เหล่าใดเพื่อนพรหมจรรย์เหล่านั้นก็ประพฤติต่อเธอด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นที่พอใจส่วนมากไม่เป็นที่พอใจเป็นส่วนน้อยย่อมนำสิ่งเป็นที่พอใจมาเป็นส่วนมากย่อมนำสิ่งไม่เป็นที่พอใจมาเป็นส่วนน้อยนี่ก็เป็นมุมต่างแต่พอมาถึงความเป็นอรหันต์สุมาณาก็ถามต่อว่าถ้าคนทั้งสองบรรลุเป็นอรหันต์ทั้งสองจะมีความต่างกันไหมทั้งที่ได้บรรลุเป็นอรหันต์เหมือนกันท่านก็แยกนะนี่ก็ต้องแยกพระองค์บอกว่าสุมาณาข้อนี้เราไม่กล่าวว่ามีความพิเศษแตกต่างกันใดๆในวิมุตติกับวิมุตติอันนี้พระเจ้าพูดถึงสภาพที่หลุดพ้นนะยังจะต้องแยกสถานะของความเป็นอรหันต์ที่เป็นรูปขันธ์ตรงนั้นกับความที่เป็นวิมุตติเพราะเหมือนกับที่อีกพระสูตรหนึ่งที่บอกว่าพระอานนท์บอกว่าลาภสักการะและเสียงเยินยอเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อพระอรหันต์ได้อย่างไรพระเจ้าจะหมายถึงการเป็นอันตรายต่อตัวรูปขันธ์ตรงนั้นซึ่งพระเจ้าบอกกับพระอานนท์ว่าท่านไม่ได้บอกว่าเป็นอันตรายต่อวิมุตติที่ไม่กลับกำเริบตรงนั้นไม่ได้เป็นอันตรายตรงนี้ก็เหมือนกันตัวความหลุดพ้นเนี่ยมันไม่มีความพิเศษแตกต่างกันเหมือนกันหลุดพ้นเหมือนกันแต่ความแตกต่างกันในขันธ์ห้าของท่านนะรูปขันธ์ของท่านเนี่ยที่ท่านได้รับเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเป็นธรรมดาเหมือนกับส่วนของที่การเกิดเป็นมนุษย์หรือการเข้ามาบวชนะ
พระศาสดาเมื่อบอกว่าเราไม่กล่าวว่ามีความพิเศษแตกต่างกันใดๆในวิมุตติกับวิมุตติสุมาณาก็เลยบอกว่าน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีข้อนี้กำหนดได้ว่าบุคคลควรให้ทานควรทำบุญเพราะบุญเป็นอุปการะแม้แก่เทวดาแม้แก่มนุษย์แม้แก่บรรพชิตพระองค์ตรัสว่าอย่างนั้นสุมาณาอย่างนั้นสุมาณาบุคคลควรให้ทานควรทำบุญเพราะบุญเป็นอุปการะแม้แก่เทวดาแม้แก่มนุษย์แม้แก่บรรพชิตในคาถาผนวกท้ายพระสูตรบอกว่าดวงจันทร์ปราศจากมลทินเดินไปในอากาศย่อมสว่างกว่าหมู่ดาวทั้งปวงในโลกด้วยรัศมีฉันใดบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีลมีศรัทธาก็ฉันนั้นย่อมไพโรจน์กว่าผู้ตระหนี่ทั้งปวงในโลกด้วยจาคะเมฆที่ลอยไปตามอากาศมีสายฟ้าปรับแปรบมีช่อตั้งร้อยตกรถแผ่นดินเต็มที่ดอนและที่ลุ่มฉันใดสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยทัศนะเป็นบัณฑิตก็ฉะนั้นย่อมคมหรือย่อมเหนือกว่าผู้ตระหนี่ได้ด้วยฐานะ5ประการคืออายุวรรณะสุขยศและเปี่ยมด้วยโภคะละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงใจในสวรรค์ดังนี้นี่คือความต่างกันของผู้ให้กับผู้ที่ไม่ให้อันนี้ลองดูอีกเหตุปัจจัยหนึ่งพระองค์ตรัสกับมาริกามาตุคามบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองนี่ในยุคนี้น่าจะหาได้ยากส่วนใหญ่ที่เห็นกันก็ว่าทีเดียวก็ขัดเคืองแล้วนะไม่ต้องมากนะไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างไม่กระเดืองไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏเขาเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำนี่นอกจากตัวนิสัยแล้วเนี่ยก็ยังมีการให้ด้วยข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่ใครต้องระบุนะแก่สมณะหรือพราหมณ์เพราะว่าจะมีแก่เดรัจฉานแก่คนทุศีลแก่ปุถุชนมีศีลแก่คนปราศจากกามแก่อริยะเบื้องต้นโสดาบันเนี่ยแก่โสตาปฏิผลอย่างนี้นี่ขึ้นมาก็คือแก่สมณะหรือพราหมณ์ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ดังนั้นอย่างที่บอกจะทำให้มนุษย์เท่ากันไหม เท่ากันมันไม่เท่ากันมาแต่เหตุปัจจัยเก่าแล้วมันเป็นเพราะกรรมไงเราจะไปฝืนขนาดไหนมันก็เหมือนขุดแม่น้ำให้ไหลทวนน่ะขุดแม่น้ำคงคาให้ไหลย้อนขึ้นไปมันทำไม่ได้นะเราทำยังไงจะอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขอย่างปล่อยวางแล้วก็อาศัยการอยู่ตรงเนี้ยเพื่อมรรคผลนิพพานมันควรจะเป็นเป้าหมายที่ดีกว่ามาทำในสิ่งที่มันทำไม่ได้และความไม่เท่ากัน
ในส่วนเนี้ยในส่วนของปัจจัย4เครื่องยังชีพเนี่ยมันก็ไม่ได้ขวางการหลุดพ้นไงเพราะการหลุดพ้นเนี่ยมันอยู่ที่ความเพียรของเรามันไม่ได้อยู่ที่ว่าข้าวน้ำผ้ายศยานระเบียบของหอมอะไรเนี่ยใครจะมากกว่ากันหรือดีกว่ากันแล้วทำให้หลุดพ้นได้ดีได้เร็วได้ง่ายมันไม่ได้เกี่ยวกันเพียงแต่ว่าคนนั้นก็มีความสะดวกหรือมีบริษัทบริวารมีโภคทรัพย์อะไรมากนะกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยแต่การหลุดพ้นไม่ได้ใช้ตรงนั้นใช้ความเพียรนะใช้ความเพียรในใจของเราด้วยนะความเพียรในใจว่าเรามีใจที่จะละความเพลินละอุปติกับละภวะนะอุปติหรืออุบัติก็คือเกิดแล้วมาถึงการละภวะภวาภโวเนี่ยก็คือตัวภพตัวที่ตั้งนะที่ตั้งอาศัยของอารมณ์พระองค์บอกเลยว่ามานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคทรัพย์มากนี่คือการให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ผู้รับก็มีผลมีทั้งผลเรื่องของความมากน้อยเรื่องของความที่จะโน้มไปสู่ความเป็นอริยะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นถ้าเราให้แก่ตถาคตหรือสาวกตถาคตการให้นี้จะเกิดอะไรเกิดนิพพิทาวิราคะในปาริจาริยานุตตริยะการบำรุงที่ประเสริฐเนี่ยดังนั้นในการบำรุงในแบบต่างๆในโลกเนี่ยพระองค์ก็บอกว่ามีเราไม่ได้กล่าวว่าไม่มีแต่มันเป็นกิจของชาวบ้านเป็นกิจของปุถุชนดังนั้นอริยบุคคลก็จะแยกการให้ทานเป็นละนั่นคือเขาจะสนับสนุนคนดีไงเขาสนับสนุนคนดีคนมีศีลนะมีศีลที่บริสุทธิ์ขึ้นมากขึ้นจนถึงความเป็นอริยะดังนั้นในปาริจาริยานุตตริยะในอนุตตริยะ6ประการเนี่ยการบำรุงที่ประเสริฐพระองค์จึงให้บำรุงตถาคตหรือสาวกของตถาคตเพราะว่าเป็นผู้ที่ฝึกฝนตนเองมีความปรารถนาความมุ่งมั่นในการที่จะหลุดพ้นดังนั้นคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะได้สิ่งเหล่านี้ไปด้วยได้ทัศนานุตตริยะได้สวนานุตตริยะคือการเห็นที่ประเสริฐทัศนานุตตริยะเนี่ยแปลว่าการเห็นที่ประเสริฐสวนานุตตริยะคือการฟังที่ประเสริฐก็จะได้สิ่งเหล่านี้ไปด้วยพระองค์จึงบอกว่าการทำกับตถาคตหรือสาวกตถาคตเนี่ยเป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานพระองค์ตรัสเป็นหลักการไว้อีกว่าผู้ให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจผู้ใดย่อมให้เครื่องนุ่งห่มที่นอนข้าวน้ำและปัจจัยมีประการต่างๆด้วยความพอใจในท่านผู้ประพฤติตรงนั่นคือทุกครั้งที่เราให้เนี่ยเราต้องมีความพอใจที่จะให้นะในท่านผู้ประพฤติตรงสิ่งของที่ให้ไปแล้วนั้นย่อมเป็นของที่บริจาคแล้วทราบชัดว่าอรหันต์เปรียบด้วยนาบุญบริจาคสิ่งที่บริจาคได้ยากแล้วชื่อว่าให้ของที่พอใจย่อมได้ของที่พอใจพระองค์ตรัสต่อว่าผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศผู้ให้ของที่ดีย่อมได้ของที่ดีผู้ให้ของที่ประเสริฐ ย่อมเข้าถึงสถานที่ประเสริฐ
ดังนั้นเราให้ของใครพยายามให้สิ่งที่ดีนะที่เลิศที่ประเสริฐคือไม่เอาของไม่ดีไปให้เขานั่นแหละนะพยายามให้ของที่ดีให้สิ่งที่ดีแล้วเราก็จะได้สิ่งนั้นตอบสนองกลับมาสิ่งที่ตอบสนองกลับมาหาเราก็คือความเลิศความประเสริฐที่จะได้รับเนี่ยกรรมที่เราทำมาไม่เท่ากันไม่เหมือนกันดังนั้นสัตว์โลกก็เลยเป็นไปตามกรรมสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมข้าวยาคูข้าวยาคูมีคุณ10 อย่างองค์บอกพราหมณ์ข้าวยาคูมีคุณ10 อย่าง10 อย่างเป็นอย่างไรคือผู้ให้ข้าวยาคูชื่อว่าให้อายุให้วรรณะให้สุขให้กำลังให้ปฏิภาณข้าวยาคูที่ดื่มแล้วกำจัดความหิวบรรเทาความระหายทำลมให้เดินคล่องล้างลำไส้ย่อยอาหารที่เหลืออยู่เหล่านี้แลคือคุณของข้าวยาคู10 อย่างทายกใดให้ข้าวยาคูโดยความเคารพนะตามการแก่ปฏิฆา6คือผู้รับทานแก่ปฏิฆา6ผู้สำรวมแล้วผู้บริโภคโภชนะอันผู้อื่นถวายทายกนั้นชื่อว่าตามเพิ่มให้ซึ่งสถานะ10 อย่างแก่ปฏิฆา6นั้นคืออายุวรรณะสุขะภละและปฏิภาณย่อมเกิดแก่ปฏิฆา6นั้นแต่นั้นข้าวยาคูย่อมกำจัดความหิวความกระหายทำลมให้เดินคล่องล้างลำไส้และย่อยอาหารข้าวยาคูนั้นพระสุคตตรัสสรรเสริญว่าเป็นเภสัชเพราะเหตุนั้นแลมนุษย์ชนที่ต้องการสุขเป็นนิจปรารถนาสุขที่เลิศหรืออยากได้ความงามอันเพลิดพริ้งในมนุษย์จึงควรแท้เพื่อถวายข้าวยาคูเห็นบางคนมาใส่บาตรเลยถวายข้าวยาคูประจำเลยสงสัยอ่านอานิสงส์จากพระสูตรนี้ภิกขุทั้งหลายผู้ให้โภชนะชื่อว่าย่อมให้ฐานะ4 อย่างแก่ปฏิฆา6ปฏิฆา6คือผู้รับทาน4 อย่างอย่างไรโภชนะก็คือพวกอาหารเนี่ยนะของกินเนี่ยให้อาหารแล้วได้อะไรหนึ่งได้อายุเขายืดแล้วนะให้วรรณะถ้าเราไม่มีอาหารเนี่ยวรรณะผิวพรรณแย่ไหมแย่ให้สุขกินอาหารแล้วมีความสุขไหม มีความสุขนะให้พละคือกำลัง มีกำลังละในการเดินเหินทำกิจการงานอะไรต่างๆครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์นั้นถ้าเราไปเป็นเทวดาเราก็ได้ความเป็นผู้มีอายุยืนยาวอันนี้ก็มีส่วนแห่งอายุครั้นให้วรรณะแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้สุขแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสุขอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้พละแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งพละอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ภิกขุทั้งหลายผู้ให้โภชนะชื่อว่าย่อมให้ฐานะ4 อย่างนี้แก่ปฏิฆา6นี่มาดูได้คำผิดไป1 คำหน้า8ปฏิภาณต้องนอนเนนอันนี้นอนหนูเดี๋ยวจดไว้แก้วันนั้นมีเขาเลือกพระสูตรเรื่องของการกำจัดหรือปราบเสี้ยนหนามหลักต่อในบ้านในเมืองในนิคมนครเมืองหลวงอย่างเงี้ยพระศาสดาให้ทำอย่างไร
ส่วนใหญ่ปุถุชนทั่วไปก็จะใช้การกำจัดศัตรูโดยการฆ่าจองจำขังนะเนรเทศลิปทรัพย์นะอันนี้ก็คือทั่วๆไปนะซึ่งพระศาสดามองว่าการทำอย่างเงี้ยมันไม่หมดนะไม่สามารถหมดไปได้ดังนั้นพระศาสดาก็จะแนะวิธีให้ด้วยการให้สนับสนุนคนที่ขยันหมั่นเพียรเมื่อปุโรหิตเนี่ยบอกพระราชาว่าแว่นแคว้นของพระองค์เนี่ยยังมีเสี้ยนหนามมีการเบียดเบียนกันมีการปล้นฆ่ากันในหมู่บ้านยังปรากฏนะการปล้นฆ่าในนิคมในนครการแย่งชิงกันตามระยะหนทางก็ยังปรากฏถ้าพระองค์จะให้เลิกเก็บสวยในขณะที่แว่นแคว้นเต็มไปด้วยเสี้ยนหนามเต็มไปด้วยการเบียดเบียนเช่นนี้ก็จะได้ชื่อว่าทำกิจไม่ควรทำดังนั้นการให้เลิกเก็บภาษีเนี่ยเท่ากับพระเจ้าไม่แนะนำก็คือเก็บอย่างเดิมนะนั่นก็คือการที่เราทุกคนต้องช่วยกันทำนุบำรุงประเทศชาติถ้าไปยกเลิกเนี่ยพระองค์ชื่อว่าบอกว่าเป็นกิจที่ไม่ควรทำชื่อว่าได้ทำกิจที่ไม่ควรทำอีกประการหนึ่งพระองค์อาจทรงดำริว่าเรากำจัดเสี้ยนหนามคือโจรผู้ร้ายเสียได้ด้วยการประหารอันนี้อย่างที่บอกว่าปุถุชนทั่วๆไปเขาก็จะคิดกันแบบนี้ด้วยการประหารการจองจำการริบทรัพย์การประจานหรือการเนรเทศดังนี้ข้อนี้ไม่ชื่อว่าเป็นการกำจัดได้ราบคาบด้วยดีอันเนี้ยกำจัดไม่ราบคาบหรอกแล้วก็ไม่กำจัดได้ด้วยดีนะเพราะผู้ที่ยังเหลือจากการถูกประหารก็ยังมีชนพวกนี้จะเบียดเบียนชนบทของพระองค์ในภายหลังแต่ว่ามีอุบายที่จะกำจัดเสี้ยนหนามเหล่านั้นให้ราบคาบด้วยดีได้คือ 1. ชนเหล่าใดอุตสาหะในการทำเกษตรกรรมและปศุสัตว์ขอพระองค์จงประทานพันธุ์พืชและอาหารแก่ชนเหล่านั้นก็ต้องช่วยเหลือเขาใครทำพวกการเกษตรการเลี้ยงสัตว์นะโครักกรรมให้ช่วยเหลือในเรื่องนั้นๆแก่เขานะขอพระองค์จงประทานพืชพันธุ์และอาหารแก่ชนเหล่านั้นอันที่สองชนเหล่าใดอุตสาหะในพาณิชยกรรมขอพระองค์จงเพิ่มทุนให้ชนเหล่านั้นใครขยันค้าขายก็ให้เพิ่มทุนเพิ่มเงินให้เขาไปค้าขายแต่ต้องพวกไหนไม่ใช่พวกขี้เกียจนะไม่ใช่ให้หวานไปเลยทั้งหมดแต่ให้เจาะเฉพาะผู้ที่มีอุตสาหะเพื่อดึงให้คนมามีความอุตสาหะเหมือนเราให้ทุนให้ทุนนักเรียนเรียนดีเราไม่ได้ให้ทุนนักเรียนที่เรียนตกนะเพราะคนจะได้มาขยันเรียนไงตอนนักเรียนที่เรียนไม่ดีบางทีไม่ใช่ว่าสติปัญญาไม่ดีแต่บางทีเขาขี้เกียจเขาจะได้ขยันเพื่อที่อยากจะได้ทุนตรงนั้นก็คือเป็นตัวอย่างของการมาช่วยกันสร้างความดีทำความดีดังนั้นคนที่ไม่อุตสาหะก็จะต้องกลับมามีความอุตสาหะมีความเพียรพยายามในการคิดค้นในการทำกิจการงานต่างๆพอผู้ปกครองบ้านเมืองเห็นถึงความขยันหมั่นเพียรก็นำทรัพย์มาให้เพิ่มเติมอย่างนี้ดังนั้นการให้ทรัพย์เนี่ยเท่ากับว่าผู้เจ้าก็เน้นให้กับคนดีคนขยันหมั่นเพียรนั่นเองข้อที่3พระองค์บอกว่า
ข้าราชการเหล่าใดอุตสาหะขอพระองค์จงประทานเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือนแก่ชนเหล่านั้นในโอกาสอันสมควรข้าราชการผู้ที่ทำงานให้กับเราให้กับผู้ปกครองใครมีความขยันหมั่นเพียรก็ให้เบี้ยเลี้ยงเงินเดือนเพิ่มพระองค์ตรัสว่าชนเหล่านั้นนั่นแหละจักเป็นผู้ขวนขวายในการงานของตนไม่เบียดเบียนแว่นแคว้นของพระองค์เพราะคนเรามีมือมีปากมีเท้าเนี่ยนะมันก็ถ้าไม่ช่วยเหลือกันก็กลายเป็นไปเป็นโจรไปเป็นอะไรซะเองนะดังนั้นก็ต้องให้ช่วยเหลือขยายคนดีออกไปขยายคนดีให้มากขึ้นนะพอขยายคนดีให้มากขึ้นเนี่ยคนไม่ดีก็เป็นส่วนน้อยพอคนไม่ดีเป็นส่วนน้อยปุ๊บคนดีก็มีกำลังมากนะคนส่วนน้อยก็ต้องนั่งนิ่งก้มหน้าคอตกซบเซาไปเองหรือเขาก็จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือนิสัยให้มาเป็นผู้ขยันขันแข็งหรืออย่างน้อยไม่สร้างการเบียดเบียนขึ้นก็ยังดีนะพระศาสดาตรัสว่าชนเหล่านั้นนั่นแหละจักเป็นผู้ขวนขวายในการงานของตนไม่เบียดเบียนแว่นแคว้นของพระองค์ดังนั้นพอมอบทุนไปให้พวกทำพาณิชยกรรมมอบเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนไปให้ข้าราชการที่มีความอุตสาหะมอบนะพันธุ์พืชและอาหารแก่พวกทำเกษตรกรรมและปศุสัตว์พวกนี้ก็จะขยันในกิจการงานของตัวเองเพราะอยากให้การงานตัวเองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองก็จะไม่มายุ่งวุ่นวายกับเรื่องของระบบการปกครองหรืออะไรต่ออะไรนะพระองค์ก็ใช้คำว่าจะไม่เบียดเบียนแว่นแคว้นของพระองค์พระคลังก็จะเพิ่มพูนมากมายแว่นแคว้นจะตั้งอยู่ด้วยความเกษมปราศจากเสี้ยนหนามและการเบียดเบียนอันนี้เป็นเทคนิคที่พระศาสดาเนี่ยทรงรู้ทรงเห็นวิธีในการแก้ไขบ้านเมืองที่มีความวุ่นวายมีเส้นหนามหลักตอมีขโมยขโจรเยอะอย่างเงี้ยนะนี่คือวิธีเนี่ยพระคลังก็จะเพิ่มพูนมากมายด้วยคนที่จะมาคอยเบียดเบียนแว่นแคว้นพระองค์ก็จะไม่มีเพราะทุกคนก็ต่างขยันขวนขวายในการทำการงานของตนเองแว่นแคว้นจะตั้งอยู่ด้วยความเกษมปราศจากเสี้ยนหนามและการเบียดเบียนพวกมนุษย์จะร่าเริงบันเทิงนอนชูบุตรให้เต้นฟ้อนอยู่บนอกแม้จากไม่ปิดประตูเรือนในเวลาค่ำคืนก็เป็นอยู่ได้เนี่ยประเทศชาติจะมีความสุขขนาดไหนถ้าการขโมยไม่มีในประเทศเลยแค่ข้อนี้ข้อเดียวก็ดีมากๆเลยการฉกชิงวิ่งราวการขโมยของหายไม่มีนะอันนี้คือสุดยอดแล้วนี่แค่ศีลข้อเดียวนะข้อ2เนี่ยดังนั้นถ้าประเทศใดเนี่ยทำศีล5ให้ได้บริบูรณ์ขึ้นมาเนี่ยมีแต่ความเจริญนะในประเทศไม่มีข่าวการฆ่ากันนะรับรองว่าการท่องเที่ยวนี่เฟื่องฟูแน่เลยนะกิจกรรมของประเทศด้านนี้นี่เฟื่องฟูมากการฆ่าไม่มีการขโมยไม่มีนี่2ข้อเนี่ยนะดังนั้นนี่คือวิธีในการทำให้ค่าศึกหรือเส้นหนามหลักตอเนี่ยมันหมดไป
ในกรณีของภิกขุชาวกรุงโกสัมพีที่แตกสามัคคีกันก็คล้ายๆกันพอมีการทะเลาะเบาะแว้งกันพระศาสดาก็เข้าไปห้ามพระศาสดาเข้าไปห้ามเข้าไปตักเตือนให้ประนีประนอมกันให้ฟังกันเนี่ยพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายพอทีพวกเธอทั้งหลายอย่าหมายมั่นกันเลยอย่าทะเลาะกันเลยอย่าโต้เถียงกันเลยอย่าวิวาทกันเลยฟังไหมไม่ฟังนะกลายเป็นผู้เก่าไปละพอความเสื่อมเนี่ยมันจะเริ่มจากอะไรเริ่มจากการอยู่นานอยู่มานานพระเจ้าบอกพออยู่มานานปุ๊บเนี่ยอาสวะฐานิยธรรมมันจะมาละนะเพราะเริ่มเป็นผู้เก่าเริ่มทำตัวเป็นผู้เก่าพระเจ้าถึงมีคำแนะนำให้รู้สึกว่าตนเองเป็นผู้ใหม่อยู่เสมอนะอยู่นานแผ่ไพศาลไปแผ่ไพศาลไปมากพอแผ่ไพศาลไปแผ่ไพศาลไปมากขึ้นมากขึ้นมากไปเรื่อยๆเป็นธรรมดาย่อมไปเจอบุคคลจำพวกดินมหาปฐพีเยอะขึ้นนะจากส่วนของเศษดินปลายเล็บก็จะไปกระทบหรือไปรวมถึงพวกดินมหาปฐพีเข้ามาทีนี้ละความเสื่อมเข้ามาละอันต่อมาเนี่ยอันที่สามเนี่ยพระองค์บอกว่าเจริญด้วยลาภพอเจริญด้วยลาภปุ๊บเนี่ยก็เกิดการแย่งชิงกันเกิดการแย่งชิงลาภกันอันนี้คืออาสวะฐานิยธรรมเนี่ยจะเกิดเพราะเหตุ3อย่างนี้เหตุ3อย่างนี้เมื่อพระองค์เตือนเสร็จพวกนั้นก็ไม่ได้ฟังพระศาสดาเตือน3 ครั้งกลับกลายเป็นภิกขุพวกนั้นกลับมาเตือนพระศาสดาให้เป็นผู้ขวนขวายน้อยอีกเห็นนะดูความเป็นผู้เก่าเกินข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เป็นธรรมสามีขอพระองค์หยุดไว้ก่อนเถิดพระเจ้าข้าจงทรงขวนขวายน้อยเถิดพระเจ้าข้าขอจงทรงประกอบสุขวิลธรรมในทิฏฐธรรมอยู่เถิดสุขวิลธรรมในทิฏฐธรรมคืออะไรคือการไปทำสมาธิ พวกข้าพระองค์ทั้งหลายจากทำให้เห็นดำเห็นแดงกันด้วยการหมายมั่นกันด้วยการทะเลาะด้วยการโต้เถียงด้วยการวิวาทกันนี้เองพระศาสดาก็ยกตัวอย่างทีฆาวุกุมารเนี่ยเรื่องนี้ดีมากเลยเนาะทีฆาวุกุมารใครยังไม่ได้อ่านนะลองไปอ่านดูได้ประโยชน์แห่งแคว้นโกศลผู้คิดแก้แค้นพระเจ้าพรหมทัตแห่งแคว้นกาสีในการที่จับพระราชบิดาของพระองค์ไปประจานและประหารชีวิตแต่เมื่อมีโอกาสที่จะแก้แค้นเนี่ยก็ยังระลึกถึงโอวาทของบิดาที่ไม่ให้เห็นแก่ยาวไม่ให้เห็นแก่สั้นไม่เห็นแก่ยาวคืออะไรก็คืออย่าผูกเวรอย่าทำให้การผูกอาฆาตจองเวรเนี่ยมันยาวไปนี่คืออย่าเห็นแก่ยาวไม่เห็นแก่สั้นคืออะไรอย่าทำลายความเป็นมิตรให้เร็วนักนะมีมิตรสหายอะไรเนี่ยก็อย่าทำให้เกิดความขาดกันจากความเป็นมิตรนี่คืออย่าเห็นแก่สั้นไม่ให้ตัดไมตรีและให้สำนึกว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรในเรื่องนี้ที่พระศาสดาเป็นผู้ที่เล่ามาด้วยพระองค์เองเนี่ยแล้วก็ทีฆาวุนี่ก็ไว้ชีวิตพระเจ้าพรหมทัตที่ฆ่ามารดาบิดาของตนเองนะด้วยการที่เขาเนี่ยให้อภัยแล้วก็ระงับการจองเวรก็เลย
ได้ราชสมบัติที่เสียไปเนี่ยกลับคืนมาทั้งหมดแล้วพระเจ้าพรหมทัตก็มอบพระธิดาให้ด้วยนะเพราะเห็นคุณความดีของทีฆาวุกุมารและพระศาสดาก็สรุปเรื่องเนี้ยให้กับภิกขุฟังในลักษณะว่าแม้พระราชาที่จับสัตราวุธยังทรงมีขันติและโสรัจจะได้จึงควรที่ภิกขุทั้งหลายผู้บวชในธรรมวินัยนี้จะพึงมีความอดทนและความสงบเสงี่ยมคนที่บวชมาในธรรมวินัยมันก็ยิ่งจะต้องมีขันติมีความอดทนอดกลั้นมีความสงบเสงี่ยมมากกว่าปกติมากกว่าคนทั่วๆไปอีกแต่พระศาสดายกตัวอย่างมาขนาดนี้เนี่ยภิกขุยังฟังไหมในเรื่องภิกขุยังไม่ฟังนะยังไม่ฟังพระศาสดาทำอย่างไรพระศาสดาเขาก็พระองค์ก็ทรงหลีกไปนะหลีกไปจากที่นั้นดังนั้นเวลาพระศาสดาหลีกไปเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่ข้างใครเขาอยู่ข้างพระศาสดาเขาก็ไม่บำรุงภิกขุเหล่านั้นเพราะภิกขุเหล่านั้นเป็นสาวกเป็นผู้ฟังนะเป็นสัตธิวิหาริกของพระผู้มีพระภาคเป็นลูกศิษย์ของพระศาสดานะเขาก็ไม่บำรุงเพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่ไปทำแบบนั้นที่พระศาสดาก็ได้ทรงตักเตือนนะบอกสอนแทนที่จะปรับปรุงตัวแก้ไขนะนี่ก็เป็นตัวอย่างมุมหนึ่งแต่ตัวอย่างมุมที่ชาวบ้านไปเข้ากับภิกขุที่ตำหนิพระศาสดาก็มีนะอย่างเช่นของเทวทัตนะพอเทวทัตไปประกาศความมักน้อยสันโดษของตนเองแล้วประกาศว่าพระศาสดาเนี่ยมีความมากเนี่ยเราขอเรื่องดีๆนะต้องหลายข้อเนี่ยแต่ผู้เจ้าเนี่ยไม่ให้เวียนไปสู่ความมากแล้วแล้วก็ยกตัวเองขึ้นมาว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้มีความมักน้อยสันโดษมากกว่าพระศาสดาก็จะมีคนจำนวนหนึ่งเชื่อมีภิกขุจำนวนหนึ่งเนี่ยเชื่อเทวทัตก็มีดังนั้นตัวอย่างในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีหมดมีทุกรูปแบบให้เราดูไว้เป็นตัวอย่างเพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุที่มันซ้ำในทางที่ไม่ดีและเมื่อมีเหตุซ้ำในทางที่ไม่ดีเนี่ยเราควรจะแก้ไขอย่างไรเราก็จะได้ทราบดังนั้นถ้าในวันนั้นพระเทวทัตไปประกาศในกรุงราชคฤห์แล้วไม่มีใครเลยสนับสนุนเทวทัตเนี่ยเทวทัตก็ไปต่อไม่ได้อยู่แล้วแต่ด้วยความที่อินทรีย์ของคนไม่เท่ากันมันก็เลยมีผู้ที่เชื่อง่ายนะผู้ที่ศรัทธาพระเจ้ายังไม่พอก็ยังหวั่นไหวในพระพุทธเจ้าก็ไปเข้าอยู่กับพระเทวทัตเลยพระศาสดาให้พระสารีบุตรไปประกาศเหมือนกันในเมืองเพราะเทวทัตก็ประกาศพระศาสดาก็ให้ไปประกาศเรียกว่าประกาศนียกรรมซึ่งมีเคสเดียวมีกรณีเดียวเท่านั้นที่ใช้กรณีนี้ใช้ประกาศนียกรรมก็คือใช้กับพระเทวทัตรูปเดียวยังไม่เจอในกรณีอื่นให้ใครไปประกาศให้พระสารีบุตรไปพระสารีบุตรสงสัยถามแต่หลักการถามของพระสารีบุตรเนี่ยคือฟังแล้วพระสารีบุตรไม่น่าจะสงสัยเลยนะน่าจะนำไปแล้วปฏิบัติตามเลยแต่เวลาพระสารีบุตรเนี่ยถามเนี่ยพระสารีบุตรถามเพื่อคนอื่นนะ
หลักในการถามของพระสารีบุตรเนี่ยตัวท่านเนี่ยได้บอกดังนั้นพระสารีบุตรก็ถามพระศาสดาว่าจะทำยังไงเนี่ยแต่ก่อนตนเองเคยชมเทวทัตว่าดีว่าเก่งนะวันนี้พระศาสดาให้ไปบอกไม่ดีละเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะให้ทำอย่างไรพระศาสดาก็บอกว่าสารีบุตรก็แต่ก่อนเธอเคยพูดอย่างไรก็โอเคไงก็ถูกต้องตามนั้นเพราะตอนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้เธอก็พูดไปตามความจริงซึ่งสิ่งที่พระศาสดาให้พูดก็พูดเป็นกลางๆมากเลยว่าการกระทำของเทวทัตนั้นเป็นส่วนของเทวทัตไม่เกี่ยวกับพระองค์ก็เป็นความจริงที่ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรเทวทัตว่าเพราะเทวทัตต้องการที่จะแยกตัวเองออกไปเองพระศาสดาก็ให้พระสารีบุตรไปบอกตรงๆแค่นั้นเองนะการกระทำของเทวทัตเป็นส่วนของเทวทัตไม่เกี่ยวข้องกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสารีบุตรก็เข้าใจก็เลยไปประกาศที่กรุงราชคฤห์บ้างนะนี่ก็คือตัวอย่างของความหลากหลายของอินทรีย์ของคนที่ไม่เท่ากันคิดดูสิพอพระศาสดาเนี่ยตัดสินพระทัยที่จะแสดงธรรมพระองค์ต้องประสบกับหลายเรื่องมากในชีวิตของพระองค์ใช่ไหมแทนที่พระองค์จะเสวยวิมุตติสุขสบายๆอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรเหมือนพระปัจเจกท่านก็อยู่ของท่านสบายๆคุณอยากรู้เรื่องคุณก็ศึกษาเอาเองสิใช่ไหมค้นคว้าเอาเองนะสร้างเหตุปัจจัยเอาเองแต่ด้วยความมีเมตตาของพระองค์ก็จิตพระองค์น้อมพระทัยไปในทางที่เมตตาก็ตัดสินพระทัยในการบอกสอนพอบอกสอนปุ๊บเนี่ยพระองค์ก็ต้องกระทบกับอินทรีย์ของสัตว์ที่ไม่เท่ากันอย่างเนี้ยมากมายดังนั้นก็ถือว่าพระองค์ก็เสียสละนะเพื่ออะไรก็เพื่อให้หมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยได้บรรลุมรรคผลได้กลับไปสู่สภาพธรรมเดิมของตัวเองไม่งั้นก็ต้องติดข้องอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยเหมือนการถูกจองจำเนี่ยอีกตลอดการยาวนานนะซึ่งพ้นจากช่วงพระพุทธเจ้าที่เกิดมาในยุคเนี่ยที่ในกัปนี้เนี่ยที่ทีกันเยอะๆเนี่ยนะจนไปถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าเมตเตยะดูแล้วพระพุทธเจ้าพระนามเมตเตยะเนี่ยก็ยังอยู่ในกัปนี้ดังนั้นอย่างที่เคยบอกว่าช่วงขึ้นลงเนี่ยน่าจะ91กัปไม่น่าจะใช่แล้วนะเพราะดูจากตัวพระสูตรที่พอมนุษย์เนี่ยอายุลดลงไปเหลือ10 ปีพอ10 ปีปุ๊บเนี่ยเกิดการฆ่ากันตายตลอด7 วันจากนั้นก็คนกลุ่มหนึ่งก็เข้าไปหลบซ่อนตัวหลังจากนั้นหมดการฆ่ากันตายแล้วเนี่ยก็ออกมาแล้วก็เห็นโทษของอกุศลเนี่ยก็ประพฤติกุศลเนี่ยให้มากขึ้นดีขึ้นลูกของคนอายุ10 ปีก็มีอายุ20ลูกของคนอายุ20มีอายุ40ลูกของคนอายุ40มีอายุ80เท่ากับว่าเหตุการณ์มันต่อเนื่องนะเหตุการณ์มันต่อเนื่องมันไม่ได้ข้ามกับดังนั้นการวิเคราะห์ทีแรกของอาจารย์เนี่ยไปใช้อะไรไปใช้กราฟแบบวิทยาศาสตร์ไงกราฟมันขึ้นมันลงอย่างนี้ใช่ไหมถ้ามันลงเนี่ยมันลง91กลับขึ้นก็คง91ดังนั้นการวิเคราะห์โดยใช้หลักทางวิทยาศาสตร์ก็จะเอามาเปรียบเทียบกับของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ละเห็นนะนี่เราก็จะเห็นตัวอย่างดังนั้นอะไรที่เราไม่แน่ใจเราโอเคเราอาจจะประเมินอย่างนั้นไปแล้วก็ประเมินไปแต่พอวันหนึ่งเราได้เห็นพระสูตรที่มีการเชื่อมโยงต่อเนื่องกันภาพมันต่อเนื่องปุ๊บอันนั้นน่ะ
มันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะแล้วก็ตัวที่สองที่จะมาเทียบเคียงได้ก็คือเรื่องของภูเขาเวปุลละนะขึ้น4วันลง4วันขึ้น3วันลง3วันไล่มาจนถึงขึ้นครู่เดียวลงครู่เดียวพระพุทธเจ้าต่อเนื่องมาตลอดด้วยภูเขาลูกเดียวในโลกใบเดียวกันดังนั้นภัตตกัปนี้ต่อเนื่องเท่ากับว่ากัปเนี้ยกัปที่เรามาเกิดเนี่ยมีพระเจ้าเกิดเสด็จอุบัติขึ้นในโลกเนี้ยในกัปเนี่ยเยอะหลายพระองค์เราก็จะต่อไปจนถึงพระเจ้าพระนามว่าเมตเตยะที่มีอยู่ในช่วงมนุษย์อายุ 80,000 ปีดังนั้นมนุษย์อายุ 80,000 ปีก็จะอยู่ในกัปนี้แหละนะใครจะลองอยู่รอไหมด้วยการเจริญอิทธิบาท4นะอายุสามารถอยู่ได้ถึง1 กัปได้ทันเห็นผู้เจ้าองค์หน้าดังนั้นในโลกใบนี้ก็คือเดี๋ยวมนุษย์ที่อายุ100 ปีเนี่ยจะลดลงไปเหลือ10 ปีจากมนุษย์อายุ10 ปีก็จะตีขึ้นไปถึง 80,000 ปีพอถึง 80,000 ปีผู้เจ้าองค์หน้ามาเสด็จอุบัติขึ้นในโลกในยุคที่ศีลธรรมดีแต่นั้นในยุคที่ศีลธรรมดีความเป็นพระเจ้าก็ไม่มีพระทัยที่จะน้อมไปในเรื่องของการบัญญัติวินัยเพราะไม่มีเหตุของความผิดที่ปรากฏขึ้นเมื่อไม่มีเหตุก็ไม่มีอะไรจะบัญญัติเพราะคำศาสดานั้นบัญญัติจากเหตุทำทั้งหลายเกิดจากเหตุเมื่อไม่มีเหตุก็ไม่มีอะไรต้องบัญญัติดังนั้นในยุคนั้นแน่นอนก็จะหลักเดียวกันกับพระพุทธเจ้าพระนามวิปัสสีนะซึ่งอยู่ในช่วงมนุษย์อายุ 80,000 ปีเหมือนกันก็จะไม่ได้บัญญัติวินัยแล้วลักษณะของการแสดงธรรมก็จะใช้การกำหนดอินทรีย์ของสัตว์นะหมู่มนุษย์ที่มาฟังธรรมกำหนดอินทรีย์ปุ๊บก็จะมอบพระธรรมที่เหมาะสมกับอินทรีย์ของทุกคนแล้วก็บรรลุธรรมยกก้อนกันไปเลยนะอันนี้ก็ดีแบบหนึ่งถ้าใครอยากจะอยู่รอนะแต่มีความเสี่ยงนะอยู่รอเนี่ยถ้าจังหวะไม่ดีนี่เกิดไม่ตรงกับพระองค์ท่านเนี่ยเสร็จเหมือนกันนะเพราะจังหวะเราเกิดตายเนี่ยเพราะมนุษย์เนี่ยถึงจะอายุ 80,000 ปีก็ยังสั้นไงจากลงไป10 ปีตีขึ้นไป 80,000 เนี่ยถ้าเกิดโยมตายครั้งนี้แล้วหลุดไปเทวดาเนี่ยเสร็จเลยผู้เจ้าเมตเตยะไปแล้วนะเพราะเทวดาแค่ในชั้นกรรมภพก็อายุยืนมากแล้วถ้าหลุดไปทำสมาธิได้ไปอยู่ในชั้นพรหมรูปภพยิ่งยาวเลยทีนี้แล้วไม่รู้จะไปเจอพระเจ้าองค์ไหนละดังนั้นเพื่อความแน่นอนเนี่ยก็คือเราเป็นอริยบุคคลในปัจจุบันดีกว่านะเพราะถึงจะรอพระเจ้าองค์ใดก็ตามเนื้อธรรมก็เหมือนกันไม่มีความต่างกันมีคนเก่งกว่าพระเจ้าในอนาคตไหมไม่มีเก่งเท่ามีไหมมีผู้นั้นคือพระพุทธเจ้าเหมือนกันและเราคิดดูตรงช่วงว่างที่91กัปก่อนนั้นเนี่ย91กัปก่อนนั้นเนี่ยมีพระเจ้าเกิดไม่กี่องค์เองแล้วก็ทิ้งว่างมาที่กัปที่31เลยเราลองดูว่าช่วงนั้นเนี่ยมันนานขนาดไหนนะแต่สักประมาณ60กัปเนี่ย1กัปเนี่ยมันก็นานนับปีไม่ไหวอยู่แล้วนี่60กัปดังนั้นโอกาสในการที่จะเจอพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ง่ายเว้นจากพระเจ้าพระนามเมตเตยะองค์ต่อไปเรายังไม่เจอพระสูตรที่พระองค์ต
ตรัสไว้ก็เลยไม่รู้ว่ากี่กับนะจะได้มีพระเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกอีกครั้งหนึ่งดังนั้นถ้าเราปล่อยชีวิตให้เพลิดเพลินกับโลกธรรมเกินพอดีปุ๊บเนี่ยแล้วเราไม่ได้ความเป็นอริยบุคคลภพชาติเราไม่ได้จำกัดแค่7 คราวอย่างเงี้ยมันจะน่าเป็นห่วงไงดังนั้นก็พยายามทำให้ดีที่สุดในภพนี้ชาตินี้ทำให้มากที่สุดแล้วก็ทำให้ได้ผลทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดเพราะวันนี้เรามีสุตตะที่มากพอที่จะเปรียบเทียบแล้วว่ามรรควิธีไหนมันทำแล้วมันได้ผลครอบคลุมแล้วก็เร็วดังนั้นการละนันทิการละชาติการละภพเนี่ยมันเร็วที่สุดแล้วนะมันสั้นมันง่ายและมันต้องไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากทำให้จิตมโนวิญญาณเนี่ยมันไม่มีที่ตั้งทำให้วิญญาณไม่มีที่ตั้งอาศัยในนามรูปแค่นั้นเองเอามาตั้งในอารมณ์อันเดียวเพื่อสร้างนิสัยความคุ้นเคยใหม่ในการละชาติในการละภพชาติคือการผูกติดกับอารมณ์ภพก็คือการได้มาซึ่งอารมณ์เนี่ยการไปตั้งอาศัยในอารมณ์หรือก็คือการได้มานั่นเองเราก็พยายามลดทอนตรงนี้ไปให้มันสั้นลงถึงแม้เราจะไปทำวิธีอื่นก็ตามนะวิธีมีอะไรอ่ะวิธีส่วนใหญ่เป็นวิธีในส่วนผืนนาเกือบทั้งนั้นเลยเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยอสุภะปรุงอสุภะก็ยังต้องเป็นผืนนาใช้ผืนนาปรุงอาหารเป็นปฏิกูลก็ผืนนาเจริญฌาน1 2 3 4แล้วเห็นเกิดดับก็ยังอาศัยผืนนาอีกตราบใดที่ยังอาศัยผืนนานั่นคือสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกทำลายยังไม่ถูกทำลายเราก็กำลังเท่ากับกำลังเล่นแต่สังโยชน์เบื้องต่ำกำลังทำลายแต่สังโยชน์เบื้องต่ำอยู่ตลอดไม่ว่าเราจะเข้าสมาธิระดับรูปสัญญาหรืออรูปสัญญาก็ยังเป็นเรื่องของผืนนาดังนั้นมันต้องกลับมาที่ตัวสติปัฏฐาน4ตัวกายคตาสติตัวละนันทิอันนี้แหละทำให้มีอารมณ์อันเดียวสติปัฏฐาน4ก็เป็นหลักการเดียวกันคือสร้างอารมณ์อันเดียวให้เกิดขึ้นใน4ฐานแล้วเห็นการเกิดดับอย่าลืมที่พระเจ้าตรัสเตือนไว้ว่าเจริญสติปัฏฐาน4แล้วไม่เห็นเกิดดับก็ไม่หลุดพ้นอีกการเห็นเกิดดับเป็นเรื่องสำคัญมันคือความจริงของโลกของธรรมชาติซึ่งจะทำให้เข้าใจไปถึงความเป็นอนัตตาคือตัวตนมันมีชั่วคราวและจะทำให้เกิดปัญญายิ่งขึ้นไปสูงขึ้นไปว่าสิ่งที่เป็นอนัตตานั้นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเพราะอะไรเพราะขณะที่เราเห็นมันแตกสลายเนี่ยเราไม่ได้ตายไปตามมันไม่ได้พังไปตามมันเรายังเห็นมันอยู่ปัญญาตรงนี้ต้องเกิดขึ้นให้ได้ต้องแยกระหว่างสิ่งที่กำลังแตกสลายกับผู้ที่เห็นสิ่งแตกสลายผู้ที่เห็นสิ่งแตกสลายไม่ได้แตกสลายไปพร้อมกับสิ่งนั้นดังนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถแยกเรากับสิ่งที่ไม่ใช่เราออกมาได้พระองค์จึงบอกว่ารูปไม่ใช่ของเธอเวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาไม่ใช่ของเธอสังขารไม่ใช่ของเธอวิญญาณไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียการละเสียได้ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอสิ้นกาลนานเพราะอะไรเพราะไอ้5ตัวเนี้ยมันเป็นของ
เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นของเกิดดับมันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติที่เราเข้าใจผิดเข้าไปยึดถือว่ามันเป็นเราแต่นั้นถ้าเราทำความเข้าใจให้ถูกต้องให้ตรงมันก็จะปล่อยวางได้ปล่อยวางได้เราก็กลับมาสู่สภาพเดิมที่ไม่ตายนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเข้าถึงซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วไงทุกคนไม่ได้ไปได้อะไรมาใหม่นะไม่ได้ของใหม่ไม่ใช่ว่าได้อะไรใหม่ขึ้นมาแต่นั่นคือสภาพเดิมของเราแต่ไอสิ่งที่ได้อยู่เนี่ยมันเป็นของไม่ใช่เรานะพระองค์จึงบอกว่านั่นไม่ใช่ของเราไงดังนั้นเราต้องหาความเป็นเราที่แท้จริงว่าเราที่แท้จริงเนี่ยคืออะไรในเมื่อพระองค์บอกว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วเราคือใครอ่ะเราไม่ใช่รูปเราไม่ใช่เวทนาเราไม่ใช่สัญญาเราไม่ใช่สังขารเราไม่ใช่วิญญาณดังนั้นสภาพความเป็นเราที่แท้จริงก็คืออยู่ในฝั่งอสังคตาธาตุในธาตุที่ไม่ตายส่วนสังคตาธาตุเนี่ยก็เป็นฝั่งขันธ์ห้าเป็นธาตุที่มีความแก่เจ็บตายมีความผุพังมีความแตกสลายนั่นเองนะก็พยายามอย่าท่องเที่ยวในสังสารวัฏนี้นานนะพยายามท่องเที่ยวน้อยๆแล้วก็รีบเบื่อแล้วก็จากไปนะก็จะได้กลับไปสู่สภาพธรรมชาติเดิมนะเพื่อให้เป็นกุมารกุมารีที่มีความพอใจหมดไปนะมีฉันทะไปปราดแล้วมีราคะไปปราดแล้วมีนันทิไปปราดแล้วมีตัณหาไปปราดแล้วนะหมดแล้วซึ่งฉันทะราคะนันทิตัณหาก็จะเป็นกุมารกุมารีที่ มีปัญญาและมีวิชาเกิดขึ้นแล้วความไม่รู้จางคลายไปหมดไปบางทีมีคนถามว่าอวิชชากับภวตัณหาเนี่ยละอวิชชาละหมดไหมต้องมาละภวตัณหาไหมก็ไม่ต้องแล้วหรือละภวตัณหาแล้วก็จบไปถึงอวิชชาด้วยเลยก็จะมีพระสูตรที่พระองค์เชื่อมสองอันนี้เป็นลักษณะนัยยะเดียวกันเช่นว่าที่สุดเบื้องต้นของอวิชชาเนี่ยย่อมไม่ปรากฏตัวตัณหาก็เหมือนกันเพราะว่าตัณหาเนี่ยที่สุดและเบื้องต้นเนี่ยไม่ปรากฏเหมือนกันดังนั้นถ้า ถ้ามีความพอใจคือมีฉันทะราคะนันทิตัณหาเนี่ยภาวะตัณหามันเกิดและขณะที่มันเกิดก็คืออวิชชามันเกิดนั่นเองนะดังนั้นอวิชชากับภาวะตัณหาเนี่ยมันติดกันเลยนะและในพระสูตรที่ว่าพอละอวิชชาก็ได้อรหันต์ละภาวะตัณหาก็ได้อรหันต์เหมือนกันในพระสูตรบุคคลสามจำพวกในโลกเนี่ยมีกามตัณหานะภาวะตัณหาเนี่ยพอรับภาวะตัณหาได้ก็คืออรหันต์เลยนะถ้าละสองสังโยชน์ยังไม่ได้เป็นอาคามีละได้หนึ่งสังโยชน์เป็นอนาคามีละอีกตัวหนึ่งภาวะตัณหาได้ก็อรหันต์ภาวะก็คือภพตัณหาคือความอยากนำไปสู่ภพคือหลุดเข้ามาในระบบของสังคตะดังนั้นละอวิชชาได้ก็จบนะภาวะตัณหาก็จบไปด้วยละภาวะตัณหาได้อวิชชาก็จบไปด้วยเหมือนกันนะละทั้งสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อรหันต์ได้มรรคผลนิพพานจริงๆก็มีมากกว่าสองอันจะพูดโดยนัยยะใดของปฏิจจสุปาโทก็ได้หมดจะละพูดว่าละอุปทานก็ได้ว่า
ละชาติก็ได้ว่าชาติสิ้นแล้วนะถ้าชาติสิ้นนะทุกอย่างก็จบหมดเหมือนกันจะว่าละภพก็ได้ถ้าภพสิ้นทุกอย่างก็จบหมดดังนั้นในปฏิจจสุปาโทแต่ละสายเนี่ย สามารถที่จะหยิบอันใดก็ได้มาเพื่อเอามาใช้ในการเดินมรรคแล้วก็ละได้ก็คือถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้เหมือนกันวันนี้ก็ฝากข้อธรรมไว้เพียงเท่านี้นะให้พวกเราไว้พิจารณาช่วงนี้ก็คงยังไม่มีกิจอะไรมากเพราะว่าเพิ่งเสร็จกฐินมาภิกขุรูปที่ท่านเกิดอุบัติเหตุนิ้วขาดไปก็ตอนนี้ต่อได้เรียบร้อยละแล้วก็เลือดเดินดีนะก็คาดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเห็นว่าจะมีใส่เหล็กอยู่ในกระดูกด้วยแล้วก็ต่อนะแล้วก็เป็นคือทำครั้งแรกเนี่ยต่อไม่สำเร็จเนื่องจากเส้นเลือดเนี่ยมันตันเลือดมันไม่ไปก็เลยต้องใช้เวลาอีก5 ชั่วโมงเพื่อจะผ่าตัดเอาเส้นเลือดจากอีกนิ้วหนึ่งเนี่ยมาใส่นะซึ่งตอนนั้นก็โทรถามจากห้องผ่าตัดมาเลยนะนี่ก็ถือว่าเหตุปัจจัยท่านดีมากนะมีคุณหมอที่มาหมอชยานินเนี่ยเป็นผู้เชื่อมโยงกับหมอในห้องผ่าตัดนะไม่งั้นจริงๆเขาไม่ต้องขอฟังการตัดสินใจจากเราก็ได้ เขาตัดสินใจไปเลยตัดนิ้วไปเลยอะไรอย่างนี้นะเขาก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะจะอย่างนี้เอาไหมจะเนี่ยนะก็เราก็บอกทำให้ดีที่สุดเอาให้ดีที่สุดก่อนมันมีผลเสียไหมล่ะถ้าไม่มีผลเสียไม่เป็นไรทำไปเลยนะแล้วเราก็เลยถามว่าแล้วนิ้วไอ้ข้างที่เอาเส้นมามันไม่เสียเหรอเขาบอกว่านิ้วเนี่ยมันจะมี2 เส้นนะซ้ายขวาเอามาสักเส้นหนึ่งเนี่ยยังไม่เป็นไรอีกเส้นหนึ่งยังได้อยู่นะก็เลยเอามาเส้นหนึ่งเอามาต่อของนิ้วนางนะเส้นนิ้วกลางนะก็สามารถต่อได้ซึ่งมันทำยากมากเพราะว่าเส้นมันเล็กต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเขาบอกนะต้องใช้กล้องส่องในการผ่าแล้วด้วยเส้นเลือดที่มันเล็กมากเนี่ยต้องเย็บเฉพาะขอบเพื่อให้เลือดเนี่ยวิ่งตรงกลางได้ไม่ใช่ง่ายทำยากมากทำยากแต่ก็เนี่ยด้วยบุญท่านนะเหตุปัจจัยนะงบพอบุคลากรพร้อมนะการตัดสินใจคนส่งเสริมพร้อมทุกอย่างพร้อมหมดเลยก็บุญท่านนะเงินมีคนไม่มีก็ไม่ได้นะแล้วการที่เป็นเดี๋ยวนั้นแล้วผ่าเดี๋ยวนั้นได้เนี่ยก็ต้องเอื้อเฟื้อกันสุดๆเหมือนกันนะเปิดห้องผ่ากันเดี๋ยวนั้นเลยนะตามตัวกันปุ๊บปั๊บมาก็ต้องมีความเมตตากันนะเพราะว่าก็ไม่ใช่ญาติเขาเนาะ ก็เขาจะไม่ทำก็ได้ถ้าเกิดเขาติดธุระหรืออะไรอยู่เนาะก็ถือว่าคุณหมอทุกท่านก็ต้องเสียสละนะเห็นประโยชน์ตรงนี้แล้วก็มีเมตตานะทุกคนก็ช่วยกันเต็มที่ก็เลยสำเร็จเรียบร้อยนะ
ก็ต้องตรวจเช็คทุกวันแทบจะทุกชั่วโมงเลยต้องดูว่ามีนิ้วที่ต่อเนี่ยยังร้อนอยู่ไหมเช็คอุณหภูมิเขาก็จะมีเครื่องเอ็กซเรย์ที่แบบวัดความร้อนนะ วัดองศามาว่าโอเคสีดีความร้อนดีเย็นไปก็ไม่ได้ร้อนไปก็ไม่ได้ถ้าเย็นไปก็แสดงว่าเป็นแบบหนึ่งต้องแก้ไขละร้อนไปก็เดี๋ยวมีแสดงมีการอักเสบหรืออะไรอย่างเงี้ยติดเชื้อนิดนึงก็ไม่ได้นะก็ผ่านไปด้วยดีแต่ก็ยังรอให้ครบวันอยู่นะเอาให้ชัวร์ก่อนให้ออกมาได้ก่อนตอนนี้ก็ถือว่าโอเคละเหลือ8วันแรกเนี่ยต้องประคองสุดๆหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้กลับแต่บอกให้อยู่ต่อไปดีกว่าเพราะว่ากลับมาก็ต้องเที่ยวไปล้างแผลอะไรเงี้ยก็เลยให้นอนพักอยู่ที่นั่นให้ล้างแผลให้อะไรให้เรียบร้อยจนทั้งตัดไหมตัดอะไรให้เรียบร้อยให้เนื้อมันประสานเชื่อมกันให้สนิทดีก่อนพอบอกมันทำครั้งเดียวมัน ไม่ได้ทำได้บ่อยๆนะก็เครื่องซักผ้านะพวกเราระวังนะมันเล่นนิ้วขาดเลยนะเครื่องซักผ้าธรรมดานี่แหละไปจับอีท่าไหนไม่รู้พลาดพลั้งเนี่ยนะปุ๊บนี่นะหลุดเลยดีนะยังต่อทันแต่ก่อนเนี่ยเคยได้ข่าวลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็ทราบว่ามันสามารถต่อได้มาก็ขวนขวายในกิจที่สมควรกระทำ รีบติดต่อประสานงานเต็มที่เพื่อส่งด่วนนะเพื่อให้ทันเพื่อให้อยู่ในเวลาที่มันควรจะต่อได้อย่างเงี้ยแล้วก็สมประโยชน์จริงๆนะเหตุปัจจัยดีที่เราก็ได้เจอหมอกระดูกโดยตรงอีกใช่ไหมแล้วก็มีอาจารย์หมอที่สอนเข้ามาพร้อมซึ่งเป็น1 ใน 3ของประเทศนะฝีมือเนี่ยนะก็ถือว่าบุญท่านยังดีนะเหตุปัจจัยดีมากๆก็คงจะเรียบร้อยด้วยดีนะก็ให้ภาวนาตลอดนั่นแหละแต่ท่านก็ดีกำลังใจดีมากถือว่าใช้ได้กำลังใจรู้ได้ในยามมีอันตรายจริงๆในยามเกิดเหตุเพศภัยต่างๆเนี่ยรู้เลยว่ากำลังของศรัทธากำลังของศีลกำลังของสมาธิสติสมาธิปัญญาต่างๆเหล่านี้นะมันมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้รู้วัดถึงการภาวนาท่านก็สงบดีสงบได้ดีแล้วก็จัดเตรียมอะไรต่างๆนะด้วยความเรียบร้อยระมัดระวังยังเจริญอานาปาอยู่ได้นะไม่เสียขวัญก็ถือว่าใช้ได้นะพรรษายังไม่มากนะถือว่าได้ขนาดนี้ก็โอเคไม่ตื่นตระหนกแล้วก็แก้ปัญหาไปนะด้วยความรวดเร็วแล้วรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังนะก็ดีถือว่าย้อนไปดูเหตุการณ์เก่าๆก็ถือว่าโอเคภิกขุที่นำพามาก็ดีนะก็เล่าสู่กันฟังเป็นประสบการณ์นะจะทำกิจการงานใดๆเนี่ยก็ให้ทำด้วยความระมัดระวังแล้วก็อย่าประมาทต่อความตายอย่าประมาทว่าเรายังไม่เจ็บยังไม่ป่วยนะก็อย่างที่บอกช่วงโควิดนี่ก็ตายก็หลายนะเจ็บป่วยก็หลายปลัด
อุทัยวัยยาเราก็ตัดลำไส้ไปนะไส้ติ่งแตกไปเช็คไส้เน่าไปอีกตัดอีกนะนี่ก็ออกมาได้ละนะตายไปก็หลายคนนะที่รู้จักนี่ตายไปก็หลายนะแม่ตุ้ยก็เสียนี่น้องก็กำลังโคม่าเห็นไหมนะแล้วก็ใครที่โดนควักลูกตาอีกเนาะติดเชื้อนะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ต้องไปสวนให้ปัสสาวะออกตลอดเพราะว่าเส้นเลือดบริเวณนั้นเนี่ยกรอบหมดรักษาไม่ได้นะบอกทุกข์ทรมานมากเพราะว่าผ่าตัดต่อมลูกหมากไปด้วยการฉายแสงแล้วทำให้เส้นเลือดบริเวณนั้นเนี่ยกรอบหมดแล้วก็เวลาปัสสาวะอะไรเลือดไหลตลอดนะได้รับความทรมานพระสูตรที่มีนี่แทบหยิบมาใช้ไม่ทันเลยนะก็เป็นคนที่ก็คล่องพระสูตรอยู่พอสมควรแต่ก็บอกท้อใจมากนะดังนั้นเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะได้รับทุกขเวทนาในรูปแบบใดนะต่างคนต่างก็มีกรรมเป็นของตนนะลุงน้อยก็คงไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาตาบอดถูกควักลูกตาออกมานะเป็นการติดเชื้อที่รวดเร็วมากนะที่ศิริราชก็ให้นักศึกษาแพทย์มาดูเป็นตัวอย่างว่าเป็นการติดเชื้อที่รวดเร็วแบบหมอตั้งตัวไม่ทันเลยไปปุ๊บลามไปทั้งลูกตาไปหมดละดังนั้นก็ให้เป็นผู้ที่ไม่ประมาทอย่างพระศาสดาบอกนะว่าเรายังหนุ่มอยู่เรายังไม่ป่วยเรายังมีชีวิตอยู่นะก็พยายามเจริญภาวนานะให้มากก็อยู่กับลมหายใจนี่แหละตั้งจิตอยู่กับกายสร้างอารมณ์อันเดียวเห็นการเกิดดับคอยละนันทิละความเพลินเรื่อยๆนะเพราะช่วงนี้ยิ่งเราสูงวัยขึ้นเรื่อยๆก็จะมีแต่ข่าวนะความแก่เจ็บตายนะอยู่บ่อยๆเวลาในชีวิตมันก็ดูแล้วก็สั้นนะสั้นแป๊บเดียวก็พยายามปรารภความเพียรนะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทุกๆเรื่องนะทำให้ดีที่สุดทำให้มากที่สุดนะการปรารภความเพียรก็ปรารภพอดีไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปนะเราก็จะได้เป็นผู้ที่มีความสุขอยู่ในปัจจุบันได้ด้วยนะอย่างน้อยก็ขอให้เป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ต้องไม่ติดบ่วงนะเพราะว่ารู้นิสรณะแล้วก็ได้มีการฝึกฝนนะตนเองมาบ้างพอสมควรนะแต่นั้นเกลือที่ใส่ลงไปในแม่น้ำคงคาก็จะไม่เค็มถ้าเราไม่ได้รับการฝึกอบรมกายวาจาจิตของเรามาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเกลือที่ใส่ลงไปในแก้วน้ำมันจะเค็มสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานมาดีมีการฝึกฝนได้สดับได้ใคร่ควรได้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมมันก็จะเหมือนกับการใส่เกลือลงไปในแม่น้ำคงคาดังนั้นถ้าเราพลาดพลั้งบกพร่องไปบ้างมันก็จะยังไม่เป็นโทษที่หนักหนาไม่ได้นำพาเราไปสู่ทุกขติ แต่ก็จะส่งผลเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมนะเป็นกรรมที่ส่งผลให้เกิดเวทนาในปัจจุบันแต่ก็ดีกว่าไปรับผลในทุกขตินะดังนั้นอย่างองคุลิมานเนี่ยก็ได้รับทิฏฐธรรมเวทนียกรรมนะถูกขว้างปาด้วยท่อนไม้ก้อนดินนะสังคติขาดศีรษะแตกเลือดไหลนะครูเจ้าก็บอกให้อดทนเอาไว้ดีกว่าต้องไป
เกิดในนรกกับในเดรัจฉานเปรตวิสัยมันจะทุกข์ทรมานมากกว่านี้อีกเยอะมากนะและผลที่สุดองคุลิมานก็ได้สำเร็จมรรคผลนะเนี่ยดังนั้นในชีวิตของเราสามารถที่จะแก้ตัวได้ทำให้ตัวเราเนี่ยหลุดพ้นนะจากความแก่เจ็บตายได้อย่างถาวรได้ในเมื่อโอกาสมีแล้วก็พยายามใช้โอกาสให้ได้เต็มที่ให้ได้ดีที่สุดพระศาสดาบอกว่าจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนใจในภายหลังนะอย่างน้อยเวลาเราจะตายเราก็สบายใจในข้อปฏิบัติหรือคุณงามความดีที่ได้ทำมาสำหรับวันนี้ก็คงฝากข้อธรรมไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติธรรมธรรมจริยายะได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะได้มาสร้างกุศลกุศลกริยายะได้มาทำบุญปุญญกริยายะก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงตรัสไว้แล้วทุกประการและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ อนุโมทนาสาธุ